สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยวันนี้คุณครูปูก็จะพาเด็กๆมาทำการทดลองคลื่นทะเลในขวดกันนะคะเด็กๆอุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้น้ำเปล่าน้ำมันพืชขวดพลาสติกขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือขนาดเล็กก็ได้นะคะเด็กๆสีผสมอาหารหลอดหยดแว่นขยายและผ้าเช็ดมือค่ะเอาล่ะเรามาเริ่มการทดลองกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะเอาน้ำเปล่าเทใส่ลงไปในขวดค่ะเด็กๆมีกล้วยกรอกน้ำเด็กๆก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะกรอกลงไปอย่างนี้นะคะกรอกลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของขวดนะคะอาจจะเลยครึ่งหนึ่งมาก็ได้นิดหน่อยนะคะเด็กๆประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะหยดสีผสมอาหารลงไปทะเลของเราสีอะไรเอ่ยทะเลก็จะมีสีฟ้าๆใช่ไหมคะเราก็จะหยดลงไปเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ทำให้สีผสมกับน้ำนะคะกลายเป็นสีออกน้ำเงินนะเด็กๆเมื่อเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็นี่อะไรคะเด็กๆน้ำมันพืชนะคะเราก็จะเทน้ำมันพืชลงไปนะคะเด็กๆสังเกตให้ดีๆนะเวลาที่ครูปูเทน้ำมันพืชลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นดูซิว่าน้ำกับน้ำมันพืชจะผสมกันหรือไม่เทลงไปเลยค่ะเทลงไปไม่ต้องเต็มนะคะเอาแค่เท่านี้พอนะคะเด็กๆลองสังเกตให้ดีนะคะเมื่อเทเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ปิดฝาเด็กๆก็จะเห็นได้ว่าน้ำมันพืชเป็นไงลูกน้ำมันพืชนะคะจะลอยอยู่ด้านบนและน้ำจะอยู่ด้านล่างนะคะก็เป็นเพราะว่าน้ำเนี่ยมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันจึงจมอยู่ด้านล่างส่วนน้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจึงลอยอยู่ข้างบนแล้วจะเป็นคลื่นในขวดได้อย่างไรเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่อยๆนะคะเอียงนะคะค่อยๆเอียงเห็นไหมคะก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆคลื่นในทะเลเป็นไงคะสวยไหมคะแบบนี้นะคะค่อยๆเอียงเป็นยังไงคะเด็กๆคลื่นทะเลในขวดสวยไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆชอบการทดลองนี้เด็กๆสามารถทดลองกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านแล้วก็ทำคลิปหรือถ่ายภาพส่งมาให้ครูด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะครูต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ